ศิลปะสมัยอยุธยาแบบอย่างงานทัศนศิลป์สมัยอยุธยาเจริญขึ้นทางภาคกลางของประเทศไทยมีช่วงเวลาวิวัฒนาการนานถึง 407 ปี แนวคิดและเนื้อหาของผลงานทัศนศิลป์ส่วนใหญ่ยังคงสะท้อนถึงความศรัทธาในพุทธศาสนิกายเถรวาทมีการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์เป็นจำนวนมากเพื่อถวายแด่พระศาสนาแต่ขณะเดียวกันก็มีการสร้างสรรค์ผลงานสำหรับพระมหากษัตริย์อีกด้วยโดยเฉพาะการก่อสร้างปราสาทพระราชวังเพื่อใช้เป็นที่ประทับในกรุงศรีอยุธยาจึงมีความงดงามโดยนำเอาช่างแขนงต่างๆมารวมกันสร้างด้านจิตรกรรมในสมัยอยุธยาส่วนใหญ่จะเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนาโดยจะเริ่มรับอิทธิพลของศิลปะแบบลพบุรีสุโขทัยลังกาผสมผสานกันบางภาพจะมีลักษณะแข็งและหนักใช้สีดำขาวและแดงมีการติดทองบนภาพบางภาพเล็กน้อยเช่นภาพเขียนบนผนังในกุพระปรางวัดราชบูรณะซึ่งสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่2เจ้าสามพระยาภาพเขียนบนผนังในตำหนักสมเด็จพระพุทธโกษาจารย์วัดพุทธไทยสวรรค์เป็นต้นแต่ช่วงหลังจิตรกรรมสมัยอยุธยามักวาดภาพที่เกี่ยวกับไตรภูมิและมีภาพพุทธประวัติประกอบอยู่ด้วยซึ่งวิธีการเขียนภาพจะเป็นเช่นเดียวกับจิตรกรรมฝาผนังสมัยสุโขทัยที่นิยมใช้สีแดงเข้มเป็นพื้นแต่สมัยอยุธยาจะมีการใช้สีเพิ่มมากขึ้นอาทิภาพจิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถวัดใหญ่สุวรรณารามจังหวัดเพชรบุรีวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรวิหารจังหวัดราชบุรีวัดใหม่ปทุมพลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานับตั้งแต่สมัยพระเจ้าปราสาททองพุทธศักราช 2172 ถึงพุทธศักราช 2199 จนสิ้นสุดสมัยอยุธยาจิตรกรรมของสมัยอยุธยาแสดงให้เห็นถึงลักษณะของจิตรกรรมไทยแท้อย่างสมบูรณ์มีการติดทองบนรูปและลวดลายเนื้อเรื่องที่เขียนจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเทพชุมนุมพุทธประวัติไทยภูมิวิธีการเขียนยังคงใช้สีน้อยภาพมีลักษณะเบนและประเส้นด้วยสีขาวดำประติมากรรมผลงานที่มีลักษณะเด่นทางด้านทัศนศิลป์ประเภทประติมากรรมไทยในสมัยอยุธยาได้แก่การสร้างพระพุทธรูปซึ่งจำแนกเป็นกลุ่มได้ดังนี้ 1. พระพุทธรูปแบบศิลปะทวารวดีผสมเขมรสร้างขึ้นระหว่างพุทธศตวรรษที่ 17-18 พุทธลักษณะที่สำคัญคือมีรัศมีเป็นรูปดอกบัวตูมมีจีวรคล้ายแบบทวารวดีมีพระพักตร์เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมตามแบบเขมรองค์พระพุทธรูปทำด้วยศิลาหรือโลหะ 2. พระพุทธรูปแบบศิลปะอู่ทองศิลปะอู่ทองเป็นศิลปะที่แพร่หลายอยู่แถบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างก่อนการสถาปนาอาณาจักรอยุธยาซึ่งจะมีลักษณะบางอย่างผสมผสานกันระหว่างศิลปะทวารวดีกับศิลปะลพบุรีซึ่งศิลปะอู่ทองก็ค่อยผสมผสานกลมกลืนเปลี่ยนไปเป็นศิลปะแบบอยุธยาลักษณะเด่นของพระพุทธรูปแบบอู่ทองจะมีลายประจบใต้จีวรลายตัดเป็นเส้นตรงด้านสถาปัตยกรรมในสมัยอยุธยานอกจากจะสร้างขึ้นเพื่อศาสนาแล้วยังมีการสร้างเป็นตำหนักสำหรับพำนักอาศัยของเชื้อพระวงศ์และเป็นอาคารเพื่อว่าราชการอีกด้วยซึ่งสามารถจำแนกลักษณะของสถาปัตยกรรมเด่นๆในสมัยอยุธยาได้ดังนี้ 1. เจดีย์หมายรวมถึงสถูปด้วยเจดีย์ในสมัยอยุธยาสามารถจำแนกได้หลายรูปแบบตาม
ามแนวความคิดคติและความเชื่อทางศาสนาแต่ละช่วงเวลาโดยช่วงระยะแรกอยุธยานิยมสร้างเป็นเจดีย์แบบทรงปรางตามธรรมเนียมนิยมที่เคยมีมาก่อนแต่มีการปรับเปลี่ยนทรงองค์ปรางให้มีความเพรียวได้สัดส่วนมากกว่าศิลปะแบบขอมเช่นปรางวัดพระรามวัดพุทธไทยสวรรค์เป็นต้น 2. อาคารนอกจากอาคารที่เป็นแบบไทยซึ่งเคยสร้างกันขึ้นยังเป็นสมัยแรกที่มีการนำเอาแบบอย่างการก่อสร้างสถาปัตยกรรมตะวันตกเข้ามาผสมผสานกับสถาปัตยกรรมไทยด้วยโดยสร้างอาคารแบบก่ออิฐถือปูนมีการวางผังการก่อสร้างอย่างระเบียบจัดบริเวณให้ร่มรื่นมีลานกว้างมีการสร้างอ่างน้ำหรือประปาไว้ใช้ที่เห็นได้ชัดคือสถาปัตยกรรมภายในเขตพระนารายณ์ราชนิเวศน์จังหวัดลพบุรี 3. โบสถ์วิหารมณฑปนิยมสร้างให้มีขนาดใหญ่ยกฐานสูงผนังด้านข้างทำเป็นลูกมะหวดและแบบหน้าต่างเสาจะมีการก่อด้วยอิฐเป็นส่วนใหญ่ทำให้เสากลมปลายเสาตกแต่งด้วยบัวหัวเสาหรือบัวกลุ่มในสมัยอยุธยาตอนปลายจะทำฐานให้เป็นแนวแอ่งโค้งรับกับส่วนหลังคาที่ทำซ้อนกันขึ้นไปเป็นชั้นๆและโค้งมักใช้เสากลมก่ออิฐเสาปูนทรงหัวเสาจะทำเป็นดอกบัวตูมมีการตกแต่งด้วยลายรูปปั้นในส่วนของซุ้มประตูหน้าบานหน้าต่างนิยมแกะสลักไม้ปิดทองประดับกระจกสำหรับงานทัศนศิลป์สมัยธนบุรีนั้นจะมีระยะเวลาสั้นเพียง15 ปีการสร้างทัศนศิลป์มีจำนวนไม่มากขึ้นและรูปแบบส่วนใหญ่ก็ยังคงเหมือนเมื่อครั้งสมัยอยุธยาจึงขอจัดรวมนำไปไว้ในงานทัศนศิลป์สมัยอยุธยาด้วย